ตั้งแต่เริ่มมีโควิดภาระหน้างานเพิ่มขึ้นบุคลากรไม่เพียงพอแล้วก็คือมีแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นแบบอะไรหลายๆอย่างคือตอนนี้คือหน้างานคือเหนื่อยมากเหนื่อยกันทุกคนที่พยาบาลจะโดนเต็มเลยก็คือการท็อปโอทีก็คือไม่แล้วก็เทิร์นคนคราวนี้ภาระเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะเยอะมากขึ้นจะยากที่การรักษา mental health มากกว่าด้วยค่ะคือปกติเป็นคนค่อนข้าง extrovert ชอบออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไม่ได้ไปไหนไม่ค่อยได้เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันจะต้อง control เหมือนสุขภาพจิตตัวเองยากกว่าเดิมนิดนึงต้องเปลี่ยนมาเป็น call เพื่อนหรือว่าการออกกำลังกายให้สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าลำบากกว่าเดิมใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือฉีดแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเหมือนมันกลายเป็นกิจวัตรอย่างนึงที่ต้องทำการขาดบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงขาดเครื่องมือแล้วก็ยาที่เราใช้ในการรักษานะครับนอกจากนี้เนี่ยมันยังขาดการบริหารการจัดการที่มีประสิทธิภาพในวงการของสาธารณสุขไทยด้วยส่วนใหญ่เนาะก็จะดูอาการตัวเองก่อนส่วนใหญ่ก็คือยังไม่ไปหาหมอหรอกก็กินยาเองก่อนลองแบบว่าอาบน้ำหรือทานน้ำเยอะๆทานผลไม้อะไรอย่างนี้ดักไว้ก่อนแล้วก็นอนพักดูก่อนค่ะให้ดูว่าเหมือนมันเป็นที่ร่างกายเราเองหรือเปล่าดูอีกน้อยคืนนึงอย่างคนก็จะดูก่อนว่าเหมือนว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างอาการเบื้องต้นเป็นยังไงแล้วก็รักษาตามอาการไปประจำเลยก็จริงๆแล้วก็เกือบทุกโรคนะเวลาที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็คือก็เซิร์ชก่อนดูก่อนว่าแบบอาการตัวเองเบื้องต้นมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ่อยเลยค่ะ เหมือนเราก็พบแหละว่าGoogle เหมือนแบบมันทำให้เราแพนิคกว่าเดิมแบบว่าเราแค่ปวดท้องเราอาจจะเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยมันก็พยายามเลี่ยงให้น้อยลงแล้วค่ะก็ลอง Google ดูก่อนแล้วก็หาแบบใช้แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้อย่างเช่นเว็บของโรงพยาบาลดูว่าแบบประมาณอย่างนี้อาการแบบนี้จะเป็นประมาณอย่างนี้หรือว่ายังไงจริงๆว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่โอเคนะคือถ้าบางทีแบบการที่จะไปโรงพยาบาลอะถ้าไม่ป่วยจริงๆก็คือจะไม่ไปเพราะมันเสียเวลามากๆกับการไปนั่งโรงพยาบาลจริงๆตูนก็คิดว่าดีนะคะเพราะว่ายิ่งในฟิลที่เป็น mental health มากกว่า physical health เป็นอะไรที่แบบสังคมไทยอาจจะต้องการมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเหมือนคนไทยเองเราไม่ได้ normalize กับการไปหาจิตแพทย์ขนาดนั้นเหมือนสมมติว่าถ้าเราบอกพ่อแม่ว่าเราอยากไปหาจิตแพทย์ก็จะแบบอะไรเธอเป็นบ้าเหรอคือมันแบบว่ามันยังไม่ได้ open ขนาดนั้นเทคโนโลยีหรือการปรึกษาคนที่เราไม่ต้องรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นทางออกที่ดีอันหนึ่งเหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าผมว่ามันเป็นอีกทางเลือกนึงที่ดีนะมันเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเปรียบเสมือนเรามีทีมบุคลากรทางการแพทย์ในครอบครัวส่วนตัวก็ไม่เคยได้ยิน2คำนี้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็น health tech อย่างเงี้ยค่ะพอนึกถึงมันจะนึกถึงในแบบที่เป็นเทคโนโลยีสำหรับการรักษาเหมือนแบบเป็นเครื่องมืออะไรอย่างนี้ในโรงพยาบาลถ้าในภาพในหัวแบบว่าถ้าได้ยินคำนี้ขึ้นมาเลยอาจจะเห็นเป็นแนวแบบว่าเป็นรถที่เป็นเหมือนคลินิกเคลื่อนที่หรืออะไรเวนี้ไหมคะไม่เคย ไม่เคยเลยเกี่ยวกับแบบหมอที่แบบช่วยอะไรช่วยคนอะไรอย่างนี้ปะเคยได้ยินเพราะว่าด้วยความที่เรียนเภสัชอะไรเงี้ยเขาคือต่างประเทศเขาจะมีการทำเรื่องของเทเลเมดิซีนเยอะเช่นแบบมันก็เหมือนเป็นการทำเพื่อลดความแออัดลดเวิร์กโหลดของบุคลากรในโรงพยาบาลก็น่าจะเป็นในส่วนของแบบคัดกรองคนไข้ก่อนล่วงหน้าก่อนที่คนไข้จะเข้ามาที่โรงพยาบาลมันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มันคือลดการสเปรดลดเรื่องภาระค่าใช้จ่ายอาจจะต้องขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละประเทศด้วยว่าคนแบบประชาชนในประเทศนั้นพร้อมที่จะรับเฮลเทคพวกนั้นมากแค่ไหนอย่างที่ยกตัวอย่างไปว่าแบบให้คนไข้กรอก Google Form อย่างเงี้ยคือบางคนถ้าเขาเป็นคนแก่ไม่ได้มีลูกหลานดูแลนี้มันก็อาจจะแบบยังไม่พร้อมที่จะรองรับตรงนี้แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมคือมีประโยชน์มากคืออินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างที่จะพัฒนาไปไวแล้วเทคโนโลยีแบบไวมากนะครับเราสามารถติดต่อสื่อสารประชุมกันข้ามทวีปได้ทุกอย่างเลยครับแล้วอีกอย่างคือผมว่าสิ่งที่จะช่วยให้แก้ไขสถานการณ์โควิดนี้ได้คือยกทุกอย่างขึ้นมาออนไลน์คือเราต้องหันหน้ามุ่งสู่ออนไลน์มากขึ้นอยากให้มีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระบุคลากรฟาสต์มากขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแพนเดมิกก็เหมือนการมาทดลองใช้เนาะถ้าทดลองใช้แล้วมันดีมันเห็นประโยชน์มันเกิดประโยชน์มันช่วยลดทุกอย่างลดต้นทุนลดอะไรหลายอย่างได้อย่างเงี้ยคิดว่าในอนาคต 5-10 ปีข้างหน้ามันต้องมีการพัฒนาให้มันแบบเข้าถึงกลุ่มคนได้มากขึ้น
นั่นแหละเป็นเรื่องของความยากง่ายในการเข้าถึงอะแบบอยากถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้แบบมันง่ายที่สุดสำหรับคนทุกกลุ่มไปเลยคนแก่คนที่เขาแบบไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรเงี้ยอาจจะแบบจิบการ์ดถูกไหมคือแบบประชาชนเราน่าจะมีข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในนั้นแล้วแบบมันน่าจะมีข้อมูลดึงข้อมูลเกี่ยวกับแบบฐานข้อมูลเรื่องของอะไรอะเฮลท์แคร์ของแต่ละคนใส่เข้าไปหมดเลยว่าเคยรักษาที่โรงพยาบาลไหนบ้างยาที่รับอยู่ตอนนี้ยาที่รับปัจจุบันคืออะไรบ้างเลยมันลดความเออร์เลอร์ของข้อมูลได้เยอะมากเลยนะถ้ามันมีการพูล data ให้ดีจริงหลายๆด้านป่ะมันไม่ใช่มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการกินเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าอาหารอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นมากต่อเด็กสมมุติถ้าเขากินอาหารที่มันไม่มีประโยชน์หรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีภูมิอ่ะจะมีทางไหนที่เทคโนโลยีจะสามารถทำให้เราเพิ่มประสิทธิภาพในแง่จำนวนนะคะว่าทำยังไงให้หมอคนนึงดูคนไข้ได้มากขึ้นหรือว่าประหยัดเวลาคุณหมอได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่าคือคิดว่าถ้าเกิดแบบในอนาคตอย่างเงี้ยการที่เราเหมือนแบบว่าถ้ามันมีเทคโนโลยีอะไรสักอย่างที่มาลดคอสของค่าอุปกรณ์เหมือนแบบว่าได้ประสิทธิภาพเหมือนเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมแต่ว่าในราคาที่ถูกลงทำให้สามารถแบบใช้แบบได้ทั่วถึงเข้าถึงได้ง่ายทุกโรงพยาบาลไม่ว่าจะแบบโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลแบบชุมชนโรงพยาบาลเล็กๆในชนบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากฝากเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าแบบถ้ามีอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ามันได้พัฒนากับวงการเนี้ยได้อะไรเงี้ยก็คืออยากให้เขาลองเอาออกมานำเสนอหรือว่าลองให้เขาลองออกมาใช้หรือว่าเจาะเฉพาะกลุ่มในวงการเนี้ยจริงๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วบางทีในวงการเนี้ยถ้ามันเห็นว่ามันเวิร์กอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนเขาจะยูเซอร์จะเอาออกมาใช้อยู่ตอบโจทย์กับในยุคนี้เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบทุกคนห่วงสุขภาพอ่ะทุกคนคือสุดท้ายแล้วตอนนี้คือทุกคนแบบสุขภาพก็ต้องมาอันดับหนึ่งอ่ะปกติแล้วคนอาจจะไม่ได้เห็นค่าของฟิลแนวนี้มากจนกว่ามันจะเกิดเป็นปัญหาซึ่งตอนนี้มันก็เป็นแบบว่าทั่วโลกอยู่แล้วคิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้เองก็น่าจะเป็นอะไรที่คนสนใจมากขึ้นอยู่แล้วก็สำหรับในฟิลhealth tech เนี่ยค่ะคิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีได้รับความสนใจมากขึ้นเพราะว่าเนื่องด้วยว่าแบบช่วงนี้ก็เป็นมีโควิดเข้ามาคนก็เพิ่งจะเริ่มหันมาสนใจในด้านสุขภาพมันเป็นโอกาสหนึ่งแหละที่มีคุณค่าแหละสำหรับผมนะเพราะว่าแบบมันเป็นสิ่งใหม่สิ่งแรกเลยคือมันเป็นสิ่งใหม่นั่นหมายถึงว่าทุกอย่างมันยังไม่มีให้เราเรียนรู้เราว่า health tech มันเป็นอะไรที่แบบในอนาคตมันจะต้องเติบโตไปได้มากกว่านี้อ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบตัวแปรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่แบบว่าทำให้คนเราหันมาแบบสนใจสุขภาวะของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะคือแบบว่ามันเป็นเรื่องที่แบบในอนาคตคือมันต้องไปได้ไกลแน่นอนนะเรื่องแบบเทเลเมดิซีนหรือเฮลท์เทคอะไรพวกนี้เพราะว่าแบบมันช่วยได้ทุกคนเลยอะ